แม็กไม่รู้แม็กมานั่งนี่เร็วพี่แม็กที่นี่ที่ขนอมดูเด็กสองคนเด็กน้อยสองคนขยมขาดพอดีนู่นเด้อไปไหนแล้วไอ้เจ้าพี่แม็กขึ้นไหมโอ้ถ่ายรูปนั่นช่างอันนี้ให้แม่ถ่ายให้เร็วนี่เรามีช่างภาพตัวน้อยด้วยแม่ที่ถ่ายมันอยู่ยังไงอ่ะโอ้มันนี่อุ้ยไม่เจ็บแบบจัดการเลยนะจัดการให้เคลียร์เลยขยมเคลียร์เคลียร์ด้วยพี่แม็กไปขึ้นเร็วๆนางไม่ยอมขึ้นนางจะเป็นช่างภาพเอาเมื่อยังจังหวะให้ดูสิแม่โอ้สวยจังเลยใครส่งให้พี่คิวนะพี่คิวโอ้สวยจังเลยมาเร็วมาขึ้นมานะนี่แม่ถ่ายให้ไปขึ้นแม่ระวังจะทิ้งรถนั่งพิงพี่คิวไว้สิพี่คิวเลื่อนไม้อ่ะไม่หล่นแม่ก็จับไว้สิแรงกันนี้ไหม3 คนไม่อยากเล่นอ่ะพี่คิวเวียนหัวใช่ไหมเวียนตีได้เลยอ๋อตาขาวนี่นะไหนลองมานั่งก่อนนั่งเนี่ยเอาโทรศัพท์มาถึงนั่งก่อนเอาแล้วครับนี่แหละไม่แจ้งนะลูกเลยเบาพี่แม็กกอดดีมาลงจะลงใช่ไหมโอ้ยกลัวทำไมสนุกไม่มีอะไรวัดก็ยินสิต่อไปไหมถ้าเป็นภูเขาขึ้นทำไม่เป็นต้องมีอันนี้นี่ก็เอามือมาลงไปไงหัวหน้าเด็กโคงโทรศัพท์แม่เกิดแล้วแต่มันไม่ขึ้นต้องกดนั้นก่อนอย่าทำเป็นหลอกเปลี่ยนไปนั่งไม่เป็น